เปิดดวงสองลัคนาราศีเตรียมรับโชคลาภและเงินทองเงินพัดเข้าเป็นพายุดวงสองลัคนาราศีเตรียมรับโชคลาภเงินทองบ้านความรักและรถจะมีลัคนาราศีไหนบ้างเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะเต็มเหนี่ยวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอได้แก่ราศีกรกฎราศีมังกรโรคทั้งใบให้นายคนเดียวนาทีทองวันนี้ถึงวันที่23กรกฎาคมโชคลาภเงินทองความรักบ้านรถพายุพัดเงินทองมากองมากมาย